เหนือชั้นพันแปดคิดอะไรก็ต้องให้แหวกเหนือชั้นพันแปดเอาว่าที่ว่าเราดูเหนือชั้นพันแปดคิดอะไรก็ต้องให้แหวกเหนือชั้นพันแปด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 เอาว่าที่ว่าเราดูเหนือชั้นพันแปดคิดอะไรก็ต้องให้แหวกเหนือชั้นพันแปลกต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการเหนือชั้นพันแปลกนะครับในช่วงนี้เราจะไปพบกับคุณเจกับเหนือชั้นรอบโลกครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเจสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเหนือชั้นรอบโลกกับคุณเจนะฮะในช่วงนี้พาเราไปที่ประเทศออสเตรเลียครับเป็นยังไงบ้างโหกลับบ้านเป็นครั้งแรกใน10 ปีนะครับเป็นคุณเคยอยู่ที่นั่นมาใช่ไหมผมเกิดที่ออสเตรเลียครับอ๋อครับก็รู้สึกแปลกนิดนึงนะครับไม่ได้ไปมา10 ปีไม่ได้ไปมา10 ปีแล้วมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงแล้วมีโอกาสทำตั้งหลายอย่างที่ไม่เคยทำในชีวิตนะฮะเที่ยวนี้คุณพาเราไปที่ไหนในออสเตรเลียเนี่ยมันประเทศมันใหญ่มากเลยนะใหญ่มากๆนะครับแล้วกว่าจะเข้าไปถึงเมืองนี้นะครับเราถือว่าเป็นเมืองที่พิเศษจริงๆนะครับเป็นเมืองคูเปอร์พีดีครับคูเปอร์พีดีเป็นภาษาคนพื้นเมืองของออสเตรเลียคนแอบอริจินอลแปลว่าหลุมฝรั่งเป็นหลุมฝรั่งหรือรูฝรั่งก็ได้แต่หลุมฝรั่งน่าจะฟังดูดีกว่านะครับคุณไปคูเปอร์พีดีคุณจะต้องเดินทางอะไรไปยังไงครับมันก็จะเข้าไปถึงมันเป็นเมืองที่เป็นนักท่องเที่ยวไปเยอะป่ะหรือว่ายังไงเมืองคูเปอร์พีดีก็เป็นเมืองที่ทำเหมืองแร่โอปอเป็นเมืองมันเป็นเหมืองแร่อปอแล้วเขาบอกว่า 80% ของตลาดอปอทั้งโลกเลยมาจากเมืองคูเปอร์พีดีเยอะมากเลยนะก็นี่ถือว่าเหนือชั้นพันแปลกอยู่แล้วใช่ไหมครับของโลกเลยนะเยอะมากเลยครับแล้วคิดดูสิอยู่กลางประเทศเลยแต่คิดอีกอย่างหนึ่งที่เหนือชั้นพันแปลกครับเมืองไทยบ้านเราร้อนใช่ไหมครับร้อนมากร้อนที่สุดประมาณกี่องศา40นะประมาณนั้นไหมประมาณ40องศาใช่ไหมครับต้นก็โอ้โหร้อนมากแล้วถ้าหน้าร้อนอยู่ที่ออสเตรเลียครับแห้งก็แห้งแล้งก็แล้งแต่องศามันถึง50องศาคนที่อยู่ในเมืองคูเปอร์พีดีนี้ก็คิดว่าเฮ้ยเราจะอยู่ได้ไงแต่ว่าเขารู้ว่าถ้าทำงานในเหมืองอยู่ใต้ดินถ้าเข้าไปในหลุมอุณหภูมิมันไม่เกิน24องศามันเย็นมากมันอุณหภูมิที่คงที่24ตลอดเลยเหรอเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยข้างบนมันร้อนใต้ดินไม่ร้อนทำไมเราไม่สร้างเมืองอยู่ใต้ดินคูเปอร์พีดีก็เลยเป็นเมืองใต้ดินนะเป็นเมืองใต้ดินครับนี่เป็นสิ่งที่เหนือชั้นพันแปลกตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคูเปอร์พีดีนะครับซึ่งอยู่ที่รัฐออสเตรเลียใต้นะครับอีกไม่กี่กิโลนะครับเราจะถึงจุดกลางของประเทศออสเตรเลียนะครับที่นี่ขึ้นชื่อนะครับเป็นจุดกลางของอุตสาหกรรมเมืองแร่โอปอนะครับของออสเตรเลียแต่ว่ามีอะไรที่เหนือชั้นพันแปลกมากกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเมืองคูเปอร์พีดีนะครับเขาเรียกว่าเป็น underground city คืออะไรก็เป็นเมืองใต้ดินนะครับทำไมถึงต้องเป็นเมืองใต้ดินเป็นเพราะว่าชาวเมืองที่ทำงานที่นี่นะครับเขาร้อนจัดถ้าอยู่ข้างนอกอาจจะถึง50องศาผมคิดว่าเฮ้ยแต่ตอนพวกเราอยู่ในเมืองอุณหภูมิไม่เคยเกิน24องศาเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะเริ่มสร้างชีวิตอยู่ใต้ดินก็เลยขุดเข้าไปอยู่ใต้ดินนะครับถึงทุกวันนี้ก็มีทั้งโบสถ์ทั้งร้านอาหารทั้งโรงแรมแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับเราจะเห็นว่าเราอยู่ Underground Serbian Orthodox Church ก็เป็นโบสถ์คริสเตียนของชาวเซอร์เบียที่สร้างขึ้นมาตรงนี้นะครับเราจะเห็นถนนอยู่ข้างบนนะครับเมื่อก่อนเป็นถนนแต่อยู่ดีๆเขาก็จอดเข้าไปแล้วก็สร้างโบสถ์อยู่ในภูเขาครับลองเข้าไปดูครับเป็นเหนือชั้นพันแปลกครับนี่นะครับเป็นโบสถ์Serbian Orthodox เป็นโบสถ์คริสเตียนที่มาจากประเทศเซอร์เบียนะครับสร้างขึ้นมาเป็น20ปีแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ3ปีในการสร้างผู้ก่อสร้างนะครับก็เป็นชาวเหมืองธรรมดานะครับ6ท่านเราจะเห็น
รูปปั้นอะไรทุกอย่างที่อยู่ในโบสถ์เราจะเห็นรูปพระมารียานะครับอยู่ข้างบนสวยงามมากๆเลยนะครับ สวยอะ สวยมาก มีหมดเลยนะคุณผู้ชมมีทั้งโบสถ์ จริงๆในฐานะที่เกิดอยู่ออสเตรเลียเราเคยได้ยินข่าวเรื่องคูโบพีดีมาก่อน ครับไม่เคยไป ไม่เคยไป จริงๆ คนส่วนใหญ่ไม่เคยเข้าไปในเอาท์แบบนั้นส่วนใหญ่ถ้าอยู่ออสเตรเลียเขาจะอยู่ขอบเขาจะอยู่ซิดนีย์อยู่เมลเบิร์น อยู่ขอบ เราเคยได้ยินว่าคนอยู่ใต้ดิน แต่ที่ดูแบบนี้เห็นมันสวยจริง ๆ นะครับ ครับ เห็นเป็นทั้งโบสถ์แล้วโรงแรมเมื่อกี้เป็นโรงแรมเชลตัน โอ้โหโรงแรมระดับ5 ดาว ระดับ 5 ดาวเราห้องสวยมากๆเลย แต่ว่าที่ตกแต่งจะเห็นว่าเขาจะไม่ปิด เขาว่าให้เห็นหินชัดๆเลย ครับ ก็เหมือนอยู่ในถ้ำจริง ๆ แต่เขาทำสวย เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปรับอากาศ ปกติเข้าโรงแรมใช่ไหมครับ มัน ก็ จะมีเครื่อง พอเข้า ปรับอากาศ เสียบกุญแจปุ๊บ ครับ เครื่องแอร์มันจะดังขึ้น ใช่ แต่ตรงนี้ไม่มีเครื่องแอร์ เหรอฮะ ครับ แล้วเขาระบายอากาศยังไงเนี่ย เขาจะมีท่อระบาย จากข้า ขึ้ ง น บ ไป น จากข้างบนเขาจะมีท่อระบายยาวๆเลยเขาจะขุดเข้าไป ครับ นอกจากนั้นก็ไม่ต้องใช้อะไร แล้วมีคนอยู่ในเมืองนี้เยอะไหมครับ เยอะมาก ปรชร นะครับ เท่าไหร่ครับประมาณ ไม่รู้จะกี่หมื่นนะครับ แต่ ฮะ เข้าใจว่าเขามี 68 ชาติจาก 68 ประเทศเข้ามาอยู่ในกรุงคูปาพีดีครับที่มาจากต่างประเทศคนที่ทำงานในเหมืองก็จะมีคนยุโรป ครับ มีคนจากสหรัฐบ้างจากนิวซีแลนด์ก็มีเยอะมากเลย มีบางคนได้รายได้ถึงประมาณ1 ล้านเหรียญต่อปี แค่ขุดโอปอตรง คุณ นี้ อ เนี่ย ปอ นะ อย่างนี้เลย ก็ถือว่ารวยก็รวย เหงาก็เหงา เหงามากเลยเหรอคุณ แต่เขาก็ต้องชั่งใจระหว่างเหงากับรวยจะเอาอันไหนมากกว่ากั เอา น รวยก่อนดิรวย เอารวย ปั๊บ ก่อน แล้วก็ค่อยไป นั่นน่ะสิ แล้วค่อยเป็นไม่เหงาที่หลัง นี่รู้ไหมเขาตื่นเต้นมากเลยรู้ว่าเรามาจากประเทศไทย เออ เพราะว่าโอ้แสดงว่านี่กำลังจะมา เปิด ร้านนวด ทำงานในเหมืองก็เมื่อยไงทำทั้งวัน แล้วยิ่ง เฮ้ยเราไปไหมเราไปทำธุรกิจที่นั่นไหมเผื่อจะได้รวยแบบเขาบ้าง ดีมากเราต่อไปเราจะได้สร้างบ้านอย่างนี้เลยนะครับ